เขานัดตี 3นี่จะตี 3อีกไม่6 นาทีเขาบอกให้ออกตี 4ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ไหนนะนครสวรรค์ ณอำเภอมโนรม ใช่เหรอมโนโรมมันอยู่ไทยไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวกูรีเฟซใหม่ก่อน ตอนนี้เรากำลังดูสาวแต่งหน้ากันอยู่นะจ๊ะ ไม่ได้แต่งค่ะแค่ทาครีม ทาครีมกันแดดตอนนี้ก็สว่างแล้วจากที่เราออกมา อำเภอกรกพระค่ะตอนนี้อำเภอก โกกพระจังหวัด อุทัยธานีหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่นครสวรรค์เหรอ โอ้ย ตอนนี้เราเกือบถึงนครสวรรค์แล้วประมาณอีก20 กิโลก็ตอนนี้รอคนเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เลยทานต่อเพราะว่าเราออกมาจากกรุงเทพประมาณตี 3ใช่ไหม ใช่ ตี 3 ครึ่ง ปลูกพระนครสวรรค์จริงๆด้วย เราก็วิ่งมาเรื่อยๆไม่รีบ110 100เนี่ยฮะเดี๋ยวก็ถึงแล้วยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อเนาะเราจะไปที่ไหนกัน เราจะไปที่ไหนกันต่อ แต่เราบอกแค่ว่าเราไปที่ไหนนะกำแพงเพชรโอเคครับไปเจอกันอุทยานแห่งชาติคลองลาน คลองลาน เดี๋ยวเราจะไป ติดต่อจองที่พัก ที่พัก แล้วก็ไปดูว่าจะกางเต็นท์ตรงไหน 4 คนแล้วก็คือเพิ่ม150แล้วก็นอนในห้องได้ให้รวมอยู่แล้วครับ เรามันจะมองเห็นอย่างนี้อย่างเงี้ยบ้านของเราอ่ะมันจะอยู่อย่างนี้นะข้างบนลานจำเต็นท์อย่างเงี้ยแต่ถนนตรงสายเส้นล่างเห็นไหมวิ่งผ่านเนี่ยทีนี้เราอยู่ตรงนี้นะก็วิ่งลงไปนี่ก็ผ่านลานกลางเต็นท์ก็จะมองข้างขวาปุ๊บจะเป็นบ้านพัก มันมองเห็นกันเลย มองเห็นแล้วมองเห็นลงมาได้ก็มันลานจอดรถอยู่นี่ แล้วอันนี้บ่อน้ำเหรอที่จับ ก็จะเป็นริมทานจะมีทานน้ำไหลเนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เรามาจากตรงนี้แล้วก็วิ่งตึ๊ดมาตรงนี้ไม่ห่อยเอาลองพูดเร็วเอาจริงๆเราก็มาจากนครสวรรค์นี่ไงใช่ไหมเรามาจากนครสวรรค์มันมีที่เที่ยวอะไรบ้างมีอุทยานแม่วงใช่ไหมที่อยู่ใกล้ๆกับคลองลานแล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะไปหมดใช่ไหมเข้าที่พักกันแล้ว แม่เอาของมาจุ้งตรงนี้หน่อย นี่นะเอาของไปจุ๊บยังไง เนี่ยยังไงก็ได้เห็นเนี่ยมีเอาของมาจุ้งตรงนี้มา แป๊บนึงเดี๋ยวพอเราโหลดของไม่ใช่โหลดของพอเราเอาของเก็บเข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวน้ำตกกันนะครับวันนี้ว่าสถานที่อย่างนี้ที่เรามาเนี่ยน้ำตกคลองลานที่จังหวัดกำแพงเพชรน่าจะเป็นอันซีนของจังหวัดเขาใช่ไหม มีแม่สภาพนอนสิดูนอนอื่นมีเหรียญด้วยอ่ะ ใช่ไหมน่าจะเป็นอันซีนของเขาใช่ไหม การซีน อันซีนของจังหวัดกำแพงเพชร ใช่มีแม่วงอีกอันนึง แล้วก็มีอุทยานแห่งชาติแม่วงแต่ว่าอุทยานแห่งชาติแม่วงมันมีตัวอะไรไม่รู้ที่มันคล้ายๆแมงหวีมันบินมาเกาะมันจะกัดใช่ไหมก็เลยไม่ไปกันก็เลยโอเคงั้นมาที่นี่ดีกว่าครับลานก็น่าจะสวยอีกหนึ่งที่ของจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ ของร้าน คลองลานโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกสวยแล้วค่ะ ไม่ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกกันนะคะ ก็เราเดินมาจากข้างบนตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ20 นาที เรายังเดินไม่ถึงน้ำตกเลยเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกแล้วเปลี่ยนชุดเล่นน้ำกันค่ะมาเล่นน้ำกันเร็วตอนนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าน้ำตกหรือว่า อันนี้เป็นทานที่มันไหลขึ้นมาจากข้างบน น้องไม่ได้ถ่ายรูป ยังตอนนี้ พี่ป๊า เห็นเราอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเป็นทางน้ำไหลเรายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนแต่น้ำเอามือจุ่มไปในน้ำโคตรเย็นเลยสบายใจเอ้ยรองเท้าเปียกเอาขาจุ่มไหมเอาขาจุ่มดูดิ เขาขาจุ่มดิ ก็ขาจุ่มแต่มันเย็นมากเลยนะเย็นแบบเย็นชี้ถ้าเกิดสมมติว่ารองเท้าผมมันเนี่ยอ้อยขับมารถจะมาจากกรุงเทพได้เห็นอย่างนี้ก็สบายใจดีเหมือนกันแล้วร่างกายตั้ง400 กว่าโลมาถึงตั้งกำแพงเพชรมาเอาตีจุ่มน้ำเฉย ตรงนี้ลึกกว่าอย่าเพิ่งเดิน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำไก่ย่างไม่รู้ชื่อร้านอะไร แต่ว่าน่ากินมากค่ะ ดู อันนี้ส้มตำปูปลาร้านะคะ อันนี้ไก่ย่าง1 ตัว แล้วก็ข้าวเหนียว6ข้าวเหนียว6ก็คือ6ออกมาตอนนี้เราจะไปน้ำตกนะคะน้ำตกคลองลานเราจะเดินไปประมาณ800 เมตร แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกที่นั่นแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินที่นั่นหรือเปล่า เนี่ยครับ มาอาบน้ำก่อน นี่ผู้ร่วมสบายตามของเรานะคะ เนี่ยฮะ เสื้อผ้า นี่คือชุดใส่ไปเล่นน้ำตกมันคนเพิ่งจะไปนอน ไม่ใช่กางเกงนอนค่ะ อันนี้เป็นกางเกงสาวญี่ปุ่นอันนี้ม้วนนี่ก็รู้กางเกงใส่ไปเล่นน้ำตกเป็นกางเกงยีนเดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างบนนู้นจะเป็นน้ำตกคลองลานนะคะนี่ค่ะน้ำตกภาพที่ไหนวะ ไปทำงานน้ำตกเปลี่ยนคราบเรียบร้อยแล้วเทดูกางเกง แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะจ้ะไอบอกตัวเอง โอ้น้ำตกสวย เย็นมาก เอาจริงๆชื่นใจมากค่ะ เหมาะกับการมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดแล้วก็ใครจะพักใจหรือว่ามาคนเดียวก็ได้เอาจริงๆ อาจจะหลงป่า เอาไปนี่เร็ว ไม่ได้หรอกค่ะมาเถอะ สวยมาก หมายถึงพี่ใช่ไหม เดี๋ยวจะให้ดูภาพน้ำตกที่มองจากน้ำตกสวยมาก ลองดู เดี๋ยวเราจะให้ดูน้ำตกที่ ใช่ ที่เราเดินเข้ามาตอนแรกที่จะเป็นน้ำตกอะไรนะ น้ำตกคลอง คลองลานใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เรามองจากข้างล่าง ใช่ ขึ้นไป ข้างล่าง ข้างบนดู เรายังไม่ได้เดินขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆกันว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ อันเนี้ยคือเห็นจากข้างล่างก็สวยมากแล้วขึ้นไปข้างบน เป็นออเดิร์ฟก่อน นั่นแหละตรงนั้นข้างบนนั้นเดี๋ยวเฟิร์นจะสไลด์ลื่นลงมาลื่นไปเสร็จแล้วเฟิร์นจะลงมาเลยเดี๋ยวคอยดู นะครับเจ้าของเนี่ยคนที่จะมาสไลด์ นี่คือผู้ที่จะทานเลยผู้พิชิต ผู้พิชิตน้ำตกคลองลานนะครับเดี๋ยวเราเดินไปก่อน ตอนนี้นะครับเสียงค่อนข้างดังเลยเพราะว่าอยู่ใกล้กับบริเวณน้ำตก
เดี๋ยวเราจะดูกันดังๆ ตอนนี้เราได้มาถึงใจกลางของน้ำตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าตรงนั้นมีอะไร จะเข้าไปจริงดิ ไม่เข้า นะพี่จะกระโดดไปจริงดิ แต่สวยมากเลยนะ สวยๆที่ทำไปอยู่กับมูนะ ไปเทียบไปก่อนนะ ตอนนี้เราได้เอาหัวไปจุ่มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังเกตดู ตายค่ะ สภาพหัวแต่ละคนนะครับ สวยยังสวยอยู่นะคะ เพราะว่ากล้องสวยมาก ใช่ก็หลอกลวงมากเลยดูดีหัวมึงอะ เต้สะบัดหนึ่งทีสะบัดหนึ่งทีสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ กำลังย้วยไปที่ไหนนะ ย้วยไปที่ไหนฮะก็รถค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่ามันเป็นตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์คนค่อนข้างที่จะเยอะขอฝากสำหรับคนที่มาเที่ยวนะครับ กรุณาช่วยกันรักษาความสะอาด ใช่ไหมนำขวดน้ำมาแล้วต้องทำไม ทิ้งค่ะ ทิ้งให้เป็นที่นะครับ ทิ้งให้ลง ข้าง ไม่ได้ดิ ทิ้งข้างทางไม่ได้ไงพูดจะไม่จบเลย ใช่ไหมเราต้องทิ้งให้ลงถังขยะนำอะไรมาแล้วสิ่งที่มันไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเช่นขวดน้ำแบบนี้ ใช่ไหมครับเนี่ยครับขวดน้ำพวกนี้เพราะว่าเราไปไหนใช่ไหมมนุษย์ชอบสร้างขยะเมื่อเรานำของพวกนี้มาแล้ว เราก็ต้องนำมันกลับไปด้วย หรือไม่เราก็กำจัดมันให้ถูกวิธีเพราะพลาสติกนี้ใช้ระยะเวลาในการย่อยไม่ต่ำกว่า100 ปีเป็นอย่างต่ำกว่าจะสลายไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทิ้งมันเรี่ยราด ถ้าเกิดเราทิ้งมันเรี่ยราดมันก็จะสกปรก ความรักก็เช่นกันนะคะ อ๋อ เรา เกี่ยว ห้ามทิ้งกันแบบเรียราดนะคะ เราต้องคบกันยาวๆ เพราะว่ากว่าจะทำใจได้ก็เป็นหลายร้อยปีเหมือนกัน เกี่ยวกันไหม เกี่ยว ใช่ไหมครับเนี่ยครับบริเวณของอุทยานเขาก็จะมีถังขยะไว้ให้เราก็แยกให้มันเป็นที่เรียบร้อยว่าขยะที่เรานำมานั้นเป็นขยะแบบไหน ขยะเปียก ได้ยินไหมขยะเปียกขยะแห้ง โอ้ยไม่แห้งอะค่ะ หรือว่าขยะทั่วไปนะครับ กรุณาทิ้งให้มันถูกที่ ค่ะทิ้งที่ลงถังนะคะใช่ เพราะมันใช้ระยะเวลาในการย่อยหลายร้อยปีนะค ใช่ รับ ค่ะ สงสัยถามหน่อยได้ไหมสงสัยทำไมเขาต้องมีเสาไว้นี้ด้วยเนี่ย ถนนไง แล้วทำไมเขาต้องทำสีขาวดำด้วยเอ้ย ทำไมมันต้องเป็นสีขาวดำด้วยไม่รู้ เฮ้ยยายอยากรู้จริงๆนะเนี่ย แล้วทำไมเขาต้องบอกว่าเป็นลาย แดงเขียวมันก็จะเป็นคริสต์มาสไงเขาก็เลยเอาเป็นขาวดำขวา ไม่ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นทางม้าลายทำไมไม่มีม้าอยู่สักตัวเลยพี่ไปมีแต่เสาปูนนะ อันนี้หนึ่งกูจะถีบมึงลงข้างทางแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติตรงนี้ที่มีป้ายเขียนบอกไว้ เส้นทางนั้นเข้าไปยังไงเดี๋ยวเราจะเดินไป เดินไปเดินเข้าเนี่ยมุดท่อตรงนี้ไปใช่ไหมเนี่ยมุดท่อตรงนี้เข้าไป บ้าไปแล้ว ศึกษาธรรมชาติ ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไอ้เนี่ยทำแมชชีนเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะวาร์ปขึ้นไปเลย เนี่ยประตูโดเรมอนเข้าไปในห้องน้ำ ตั้งกลับนี่วาร์ปไม่ได้
ควานไม่ได้ ฮะ พูด เนี่ยเข้าไปในห้องนี้เหรอ ไหนเดินตรงไหนตรงเนี้ยเหรอ ใช่ไหมอืมไปยังไงก็เดินไปดิครับ เราเดินทางไหน นี่มุกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาราดปูนไว้ให้เนี่ยเขาราดปูนไว้ให้ มันก็ไหลไปเรื่อยๆ เห็นไหมเนี่ยมันมีรูให้อยู่เนี่ยรูศึกษาธรรมชาติเนี่ย มันมุดรูเข้าไปฮะมุดรูเข้าไปเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันนะครับ ไม่เสียเวลาเราดูทาง ตรงนี้ครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติเราจะเดินขึ้นลัดเลาะเข้าไปตามป่า นี่คือรองเท้าที่เราจะใส่เดินป่านะคะ เจ็บตีนแน่ๆนี่นะ เป็นเขาเรียกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วงวงช้าง หรือภาษาอังกฤษนะคะกิ่วงวงช้าง nature ชิ้นว่างเฉียง กิ่วงวงช้างเนี่ย อะไรนะ ระยะทางประมาณ 730 เมตร ใช่ไหม ใช้เวลาประมาณ 735 เมตร 45 นาที เส้นทางค่อนข้างลาดชัน ประมาณเท่าไหร่นะ 100 เมตรเนี่ยครับ จุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้ ตรงที่เราขึ้นมาตรงนี้ ใช่ไหม ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าต้องไต่ อันนี้เครื่องหมายอะไรเนี่ย อันเนี้ยเครื่องหมายอะไรอ่ะ แล้วก็ห้ามเด็ดใช่ไหมเนี่ย ห้ามเด็ดแล้วก็ห้ามทิ้งขยะ อันนี้เครื่องหมายอะไรวะเนี่ย ใช่ไหมปะเวลาเดินป่าเราต้องใส่รองเท้าให้พร้อมนะครับ ไหนทุ่งดอกอะไรนะ อันนี้มันเป็นดอกอะไรเนี่ย ดอกอะไรอ่ะ คล้ายๆกับดอกกระเจียว ใช่ไหมดอกกระเจียว ดอกกระเจียวสีขาว นี่ไงต้นมัน ดอกกระเจียวสีขาว เนี่ยแล้วอะบริเวณนี้ลักษณะของป่าไม้จะเป็นป่าไผ่เป็นป่าไผ่มานี่ชื่อต้นไม้ต้นนี้ ต้นเนี้ยทำได้ทุกอย่าง เพราะว่าอะไรนะคะต้นนี้ทำได้ทุกอย่างเพราะว่า พยอม เป็นต้นพยอม ขอบคุณมากค่ะ ต้นพยอมเปลือกต้มน้ำกินเป็นยาฝาดสมาน แล้วก็แก้โรคลำไส้อักเสบ ตอนนี้ค่อนข้างจะทุรักทุเลนะครับ เราเดินมาได้เกือบประมาณ500 เมตรแล้วหูเริ่มอื้อแล้วบริเวณนี้เขาเรียกกันว่ารอยต่อของป่า ซึ่งป่าข้างล่างเป็นป่าอะไรนะป่าข้างล่างป่าอะไรป่าข้างล่างเป็นป่าเบญจพรรณใช่ไหมส่วนขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็เป็นป่าเต็งรังป่าเต็งรังจะเป็นป่าที่มีไม้หลัก2ชนิดด้วยกันคือไม้อะไร คืออะไรบ้างคะไม่ได้อ่านเมื่อกี้ ไม้เต็งกับไม้รังใช่ไหมไม้เต็งกับไม้รังมันก็เลยเป็นชื่อเรียกว่าไม้ป่าเต็งรังลักษณะของป่าเราเห็นเหนื่อยหายใจไม่ทันลักษณะของป่าจะเป็นป่าโป่งใช่ไหมเป็นป่าโป่งเราเห็นว่าต้นไม้มันจะอยู่ห่างกันใช่ไหมแล้วมันก็จะมีหญ้าขึ้นพวกนี้เต็มไปหมดเลยนี่อันนี้คือต้นลังเป็นอย่างนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยยอดยุงก็กัดเราเดินกันต่อเลยนะครับ
ว่ามันยังมีให้ขึ้นไปอีก จะไปไหมอะฝนมาแล้ว เอาไปนะมาเจอเตรียมนะคะกับพี่แทน ตรงนี้เราสามารถเห็นน้ำตกคลองลานได้จากตรงนี้เลย เห็นในมุมสูงเห็นทั้งหมด เดี๋ยวจะตัดไปให้ดูนะครับ เราจะเดินลงนะทีนี้ เราขึ้นมาแล้วเราก็ต้องลง ใช่ มันก็เป็นขาลง ว้าใช่ กิ้งลงก็ได้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย กิ้งลงเลย ใครสามารถ เนี่ยครับ บริเวณนี้จะมีต้นกระเจียวขึ้นอยู่ ป่าบริเวณนี้ ซึ่งกระเจียวที่นี่จะเป็นกระเจียวที่เป็นสีขาวกับเป็นกระเจียวสีเหลืองกระเจียวสีเหลืองที่เห็นกันที่ผมถ่ายให้ดู ส่วนกระเจียวสีชมพูหรือว่าสีบานเย็นจะเจอที่จังหวัดชัยภูมิใช่ไหมทุ่งดอกกระเจียวที่มีดอกกระเจียวเยอะๆทั้งทุ่งเป็นดอกสีบานเย็นหรือว่าสีชมพูแต่ที่นี่เนี่ยเจอเป็นสีขาวกับสีเหลืองนะครับบริเวณนี้ก็เป็นป่าเต็งรังป่าโป่งจะสังเกตว่าที่เคยบอกไปแล้วว่าบริเวณไม่ถึงครับ อุ้ยป่าขึ้นกันไปใหม่ ตอนขึ้นหรือตอนลงเนี่ย ตอนลง ตอนขึ้นนี่ต้องใช้ต้องวนราวเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ยังไม่เจอบันไดถ้าไปเจอข้างบันไดข้างบนจะอย่างนี้ขึ้นไปข้างบนนะจะอย่างนี้อีกนี่ถึงบันไดจะไปไม่ถึงขึ้นไปอย่างนี้นะสาวขึ้น ทำไมขางสั่นอย่างนั้นนะครับด้วยความอนุเคราะห์จากนะครับครับผมจะมุกเถิบเข้าไปอีกสิไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ได้ครับ ได้ครับ ครับ เอาวิดีโอเหรอ ใช่ เอาเหรอ ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงนี้มีสาระนะคะ ช่วงนี้มีสาระ เราจะบอกว่าทำไมเราถึงห้ามทิ้งขยะตอนที่เราไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่ หรือว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เราต้องทิ้งขยะให้ลงถัง ทิ้งให้ ขยะ ถูก ให้ถูก ที่ ที่ใช่ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะเขาบอกว่าระยะเวลาการย่อยสลายของวัตถุนะคะเขาก็จะแบ่งออกแบบแต่ละชนิดเลยว่าถ้าเราทิ้งอะไรอย่างเงี้ยวัตถุอันเนี้ยจะย่อยสลายในเวลากี่ปีคือมันนานมาก ถ้าอย่างเราทิ้งกระดาษ มันจะใช้เวลา 2-5 เดือนในการย่อยสลาย ใช่ไหม ถ้าเป็นพวกเชือก อันนี้เขาเรียกเชือกไนลอนปะเชือกฟาง ใช่ เชือกไนลอนอะไรเชือกอะต่างๆมันจะ ที่มันทำด้วยพลาสติกอ่ะ ใช่ใช่ย่อยสลาย3-14 เดือน ส่วนเนี่ยพวกถุงขยะกล่องนมอะไรแบบนี้เขาจะใช้ถึง 5 ปี นะกว่าจะย่อยสลาย เพราะฉะนั้นทิ้งให้ลงถังนะคะ แล้วก็บุหรี่ใช้เวลา 15 ปี โอ้โห คือนานมาก ส่วนรองเท้าแตะ เกือบ แค่ที่เราใส่อยู่ อันนี้ก็ใช้เวลา 25-40 ปีในการย่อยสลาย ซึ่งมันนานมาก ใช่ครับ างทีเราอาจจะตายก่อน ครึ่งชีวิตของคน ใช่ อันนี้เป็นกระ กระป๋อง กระป๋องที่เป็นเหล็ก สังสีจะใช้เวลา 80-100 ปีกว่าจะย่อยสลายนะคะ คืออันนี้มันจะมีวิธีการกำจัดของมันเนาะ เราก็ต้องไปทิ้งให้ถูกที่เขาจะได้เอาไปกำจัด เวลา วิธี เวลาทิ้งก็คัดแยกใช่ไหมว่าเป็นขยะประเภทอะไร ใช่ใช่จะมีขยะ เปียก ขยะแห้งขยะทั่วไปแล้วก็ขยะที่เป็นพิษอ่ะส่วนอันนี้ใช้เวลาถึง100 ปีเลยนะคะ ถ้าใครกินเบียร์อันนี้คือเบียร์ชาร์กกับเบียร์เรียล เราไม่ได้โฆษณาเราไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ก็จะใช้เวลาถึง100 ปีในการย่อยสลายนะคะ ส
ส่วนนี้เลยที่เราชอบกินกันอยู่ขวดน้ำพลาสติกนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมน้ำเปล่าหรือว่าขวดต่างๆนะคะจะใช้เวลาถึง 450 ปี คือเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายเกิดแล้วตาย สี่ชาติยังไม่สี่ชาติยังไม่หมดเลยอะ ก็ยังไม่ย่อยสลาย อ่ะ นี่แล้วก็กล่องโฟม กล่องโฟมที่เห็นว่าเบาบางเหลือเกินเดี๋ยวบีบลงไปเนี่ยนิ่มๆเนี่ย แต่อยู่ได้ถึง มากกว่าเลยมากกว่า 450 ปีในการย่อยสลาย สุดท้ายนี่ ขวดแก้ว ไม่ย่อยสลายเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ฉะนั้น แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำให้มันถูกต้องนะคะขาสั่นแล้ว ป่ะ โอเคบ๊ายบายฝากไว้ด้วยนะ ไปไหนครับตอนนี้ ตอนนี้เราจะไปกินสุขี้นะคะ กดขี้ไม่ลง จะปวดขี้นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าห้องน้ำที่ห้องพักของเราได้ เราทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะตัวนี้ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถเปิดฝาชักโครกได้เลย อยากร้องเรียนค่ะ แล้วกดขี้ลงไม่ได้ครับ ตอนนี้ มีผู้ชายคนหนึงก็ไปทำไปค่ะ เขาบอกว่าขี้เขาไม่เป็นค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนหรือเป็นกระต่ายนะคะ ช่วยถามเขาให้หน่อยนะคะ น่าเกลียดอ่ะพี่ ขี้เป็นเม็ดอ่ะ ไม่อยากวัดแน่ นี่ครับตอนนี้เรากำลังจะไปปาร์ตี้กัน แบกน้ำหนักมาก ตอนนี้เขากำลังจะป้อนข้าว เคี้ยว กัน ให้ นะค ก่อ รั น บ มุกเคี้ยวให้ก่อนเคี้ยวให้ก่อนหม่ำๆแล้วพี่นะ สงสัยต้องนอนเตียงแล้วละมั้งอย่างเงี้ยนั่งอะไรนะรถอะไรนะพี่รถโยก ยืนแค่ยืนก็ไม่ได้แค่ไม่ได้ รถโยกมึงรถโยกโยก ก็ประเด็นอ่ะเรากินจานเดียวกันไงแม่กินก่อนเลยนี่หนูกินแค่คืนก็ไม่อิ่มฮะกินแค่คืนก็ไม่อิ่ม ขยะทิ้งกันนะคะ ในถุงมินิโตอันนี้เป็นกระป๋องน้ำอัดลมและก็ขวดน้ำพลาสติกที่เรากินน้ำเปล่านะคะ แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ เราจะใส่ไปในนี่ค่ะรีไซเคิลอันนี้เป็นขยะทั่วไปนะคะ ขยะไปทั่วเอ้ยขวดน้ โอเค แยกขยะเสร็จแล้วค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นเช้าวันสุดท้ายของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะมารอคืนบัตรประชาชนรอคืนอะไร รอเช็คเอาท์ออกจากอุทยานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปที่อีกที่หนึ่งต่อ ไม่รู้ไปที่ ไปที่ สาระแค่นี้แหละค่ะ ไปที่ไหน ำกับกรุงเทพ เอ้าเราไม่ไปไหนกันต่อหรอ เขาอะไรไม่รู้อ่ะ เขาหนอ เราจะ เขา ไป หน่อ เราจะไปเที่ยวเขาหนอ นี่ก็มีหน่อนะหน่อ3 หน่อนี่เห็นไหมเนี่ย โค่ะไม่ใช่ อันนี้ ห น น่อ อนอนอ ก็มาที่นี่นะคะแฮปปี้มากสบายใจมากแล้วก็สดชื่นมากสดชื่นทั้งใจสดชื่นทั้งกาย เราดูน้ำตกนะแบบเย็นไม่ถึงใจเลยค่ะ ใช่ แล้วมันมาที่นี่นะทำให้เราแบบมีวินัยในการทิ้งขยะ ใช่ค่ะ เราต้องแยกขยะทุกอย่างเลย ตรงเนี้ยมันอยู่ที่แบบจิตสำนึกของคนด้วยเนาะ ใช่ แล้วก็ขยะแต่ละถังก็เขามีแปะป้ายอันใหญ่ชัดเจนรีไซเคิลทั่วไปหรือว่าขยะเปียกเราก็ควรจะทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ ใช่ค่ะเรามาเที่ยวธรรมชาติที่ต้องเต็มที่เนี่ยต้องดื่มด่ำให้เต็มที่ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องกลับไปเจอโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ต้องดื่มค่ะต้องเย็นเน้นย้ำว่าต้อง เราต้อง ดื่ ดื่ ม มและเราต้องด่ำนะ เรียนรู้ว่าข้างในขุ่นมาม าก ก มาม าย ยพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ วันนี้เราจะกลับกรุงเทพกันนะ เป็นยังไงครับตอนนี้ ง่วง เฉย หน้านี่บ่งบอกเหี่ยว อารมณ์แบบว่าอยากให้พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ไม่วันเป็นวันเสาร์วันนั้น ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาหน่อยไม่ให้ลิงเยอะไปหมดเลย เฮ้ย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 กลัวลิง ดูดิทำไมลิงถึงตูดแดงอ่ะพี่ ฮะ ๆเฮ้ยแล้วทำไมพวกเราใช้ตูดนั่งแล้วพวกเราตูดดำวะ ทำไมตูดด้าน ทำไมลิงตูดแดงอ่ะ
ดูดิลิงนั่งเฝ้าเต็มเลยนี่คนกลัวลิงนะครับ ตัวใหญ่กว่าลิงแต่กลัวลิงนะเรา ไงแล้ว ขึ้นเขาอีกแล้วค่ะ ข้างบน ดิ่งชันเวอร์ ขึ้นอีกแล้วบันไดเนี่ยขึ้นแต่บันไดในชีวิตเนี้ย ขึ้นแต่บันไดเงินได้ไม่ขึ้นเลย เงินเดือนไม่ขึ้นอะไรขึ้นแต่บันไดเจอมากก็เนี่ยเจอมากก็เนี่ยดูดิดูดิโอ้ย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 ดูท่าถ่ายรูปวันนี้ครับ ดีไหมคะแม่เขาก็รู้หมดเลยดิว่าพี่เดินขึ้นเขายังไง ถึงข้างบนแล้ว จะบอกว่ารูปบนยอดหินอะสวยทุกคนเลยอะแต่เสียใจใช้กล้องไอโฟนถ่ายทำไมไม่เอากล้องพวกนี้ถ่ายไปนะคะ อันนี้คือไลฟ์สดเหรอคะ เปล่าวิดีโอ วิดีโอ ตอนนี้สบายมากขึ้นมาไม่มีอะไรจิบ เดี๋ยวจะดูตอนลงคอยดู จะมีคน แค่ไหนก็ไปถึงไม่มีคำว่าสูงว่าได้หักใจถึงจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะตามไปเย้ เย่ เราลงกันเถอะ ตอนนี้เราจะลงข้างล่างครับอ่ะ ถ่ายรูปให้หน่อยดิ เรื่องขยะ อยากได้ตรงเนี้ยเอากล้องไปของหนูเองเอาไม่โทรศัพท์อะ ตอนนี้ก็มีแค่เรา เหลือแค่เรา ใครเขาดูรูปหน่อยดิเมื่อกี้ ตอนแรกอะหนูคิดนะว่าหนูอยากเก็บขยะกลับแต่ว่าหนูคิดใหม่ดีกว่าหนูขอเอาตัวเองลงให้ได้ก่อนแค่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยครับ อันนี้ครับ ไม่ได้ไปแบบคนปกตินะ อันนี้คานไปนะครับ ไม่อันนี้มันเป็นเทคนิคแล้วค่ะเทคนิคเป็นเทคนิคขั้นสูงเว้ยนี่คือเทคนิคขั้นต่ำพี่ไม่สูงเทคนิคขั้นสูงหน่วยซิลเขาใช้กันรู้เปล่า เป็นการลงที่ทุลักทุเล นั่งไปเรื่อยๆนั่งเกาะเรื่อยๆได้พักด้วย
แพรเราแนะนำพี่แพรต้องหลีขาให้เล็กลงมันจะได้เห็นได้เนี่ย ระวังแว่นล่วงนะ ไหนก้าวขาไม่ออกก็ที ไหนดูขาสิ ขาสั่นก็โอ้ดูดิ